ครับผมหลังจากที่เราได้นอนพักเมื่อคืนนะ ใช่แล้วก็พักผ่อนเต็มที่แล้วตอนนี้เราตอนเช้าประมาณ7 โมงเป๊ะแล้วก็ตื่นมา กินข้าว กินข้าว ที่นี่มันมีอาหารฟรีอยู่ ใช่เขาบริการฟรีครับก็มีข้าวต้มแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไข่ดาวนะครับกินยามเช้าชมวิวบรรยากาศดีๆงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวกินข้าวเช้าก่อนนะครับ หลังจากที่เรากินมื้อเช้าเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปซื้อตั๋วไปทำอะไรนะพายเรือคายักกันนะครับนะครับเราไปซื้อตั๋วมาแล้วเรียบร้อยเรือคายักอ่ะถ้าเราไปน้อยเราไปประมาณ3 คนเนี่ยเขาคิด น้อยกว่า5 คน น้อยกว่า5 คนเขาคิด250 บาทถ้าเป็นเงินไทยนะแต่ถ้าไปเยอะกว่านั้นเขาคิดเท่าไหร่นะ200 บาทใช่เขาคิดแค่200 บาทคือมันเป็นทัวร์ที่เราแบบว่าเลือกเองได้เลยอ่ะว่าจะไปกี่โมงมันเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะใส่อะไรประมาณนี้ใช่เราจะเอาอะไรมาใส่ก็ได้แต่ละคืนอะไรเงี้ยเราไม่ได้เลือกทัวร์ที่ไปกับเขาเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเช่ามอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็ไปเองตอนนี้นะครับก็ได้เวลาที่เรานัดกับทัวร์ไว้นะครับว่าเราจะไปพายเรือคายักกันนี่ก็บ่าย3:30นะครับเราก็ออกไปประมาณ30 นาทีเพราะว่าจะออกไปหาอะไรกินด้วยใช่ไหมออกไปหาอะไรรองท้องกินก่อนแล้วค่อยจะไปพายเรือกันนะครับนะครับแล้วก็มาถึงแล้วจุดเริ่มต้นของการพายเรือคายักนะครับตอนนี้เราก็รอให้พี่เขาเอาเรือลงอยู่นะครับการพายก็ไม่ยากหรอกถ้าพี่คือพายอ่ะอยู่ฝั่งนี้มันแค่ยากแค่ว่ามันน้ำมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เหมือนที่แต่ว่าเวลาเราพายไปการจับแบบนี้ให้เอาแล้วแต่เราถนัดว่าเอากวางแค่ไหนเพราะว่าการพายเราต้องนั่งเนาะนั่งมันต้องพายจุกพายช่วงยาวๆเลยมันจะได้ไปไวบางคนนั่งปุ๊บแล้วพายแบบนี้ไม่ได้ปวดแขนต้องแบบนี้ซ้าย ขวาซ้ายขวามันตรงไปถ้าอยากให้ไปซ้ายก็ต้องขวาให้ไปซ้ายต้องขวาซ้ายคือคนข้างหลังคนบังคับเรือข้างหน้าแค่ช่วยพายอย่างเดียวนะครับผมถ้าเรือเราไปติดหินเราไปซนหินเดี๋ยวซ้ายไปพายไปกระแทกดันได้แต่กระแทกถ้ามันหักใบ5 แสนกีบก็คือประมาณใบ2,000 บาทคือถ้าพี่เรือจริงเดี๋ยวเขาจะเข้าช่วยหรือไม่เขาพี่ก็พายหลังก่อนจากนั้นก็ไปก่อนไม่ไกลหรอกที่นี่5 กิโลประมาณชั่วโมงครึ่งน้ำลึกวะบ่อน้ำบ่ลึกลงได้บ่อลึกให้มันปลอดภัยบ่อลึกให้มันปลอดภัยว่ามีหินตอนนี้นะครับเราก็ได้รับอุปกรณ์มาแล้วเป็นใช้พลังงานนิดนึงแต่ว่าถ้าเราพายเป็นก็ปลอดภัยไปแต่ว่าบางครั้งนั่งแบบดังตอนนี้เรากำลังรับอุปกรณ์แล้วนะครับเป็นไม้พายเรือกับอะไรนะไม้พาย
ายกับเสื้อซูซี่ ไม่ใช่ไม้พายกับเสื้อซูซีฟนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังเริ่มออกจากฝั่งแล้ว ซึ่งผมให้คนรับใช้นะครับ เป็นคนพายเรือให้ผมวันเนี้ย โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้นะครับเขานำหน้าไปนู่นแล้วครับ ที่เรือลำนั้นนำนะครับเพราะว่าเขามีคนพาย2 คนนะแต่รือลำ เขามีไกด์ด้วยครับ อันนี้ มีคนเดียวนะที่พาย ไอ้แบงค์อันนี้พายเรือกลับหลังนะครับ ชนสี เมื่อกี้นะครับเรือหมุนไม่ได้ถ่ายไว้เพราะว่าน้ำมันเชี่ยวมากเลย เขาว่าด้วยนะ หมุนกลัวเขาว่าด้วยก็เลยไม่กล้าจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเพราะว่าน้ำ เก็บโทรศัพท์ด้วย เพราะว่าเก็บโทรศัพท์ไว้ดีเขาตะโกนมาทำหน้าโมโห สบายจังเลย เมื่อยจังเลย อากาศดีจังเลย เราก็ได้พายเรือคายักเสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ใช่ครับ แล้วก็มาลงตรงที่ เหนื่อยมาก เราก็มาลงตรงที่หอพักเราพอดีเลย เราไม่ต้องเดินไกลเพราะว่าจุดสิ้นสุดมันอยู่ตรงเนี้ยเจ้าเนี้ยใช่ไหม ใช่ เออ หอพักแต่ละที่มันก็จะมีที่ใกล้ๆอ่ะ เออ เจ้าใกล้ๆก็ไปพายใกล้ๆหอพักมันจะได้ สะดวก มันจะได้เข้าหอพักเลยเข้าที่พักเลย ไม่ต้องเดินไกล นะครับ อันนี้เงินเปียกนะครับเขาได้เล่นน้ำเขาเป็นคนตกน้ ได้ตกนะ ำจริงเหรอเป็นไงบ้างพายเรือเมื่อกี้ ก็สนุกดี สะดวกดี เป็นไงนั่งหน้าใช่ไหมเราให้เขาพายอย่างเดียวเลยไม่พาย นี่นะครับเรากำลังเดินไปที่ตลาดกันหลังจากที่ หลังจากที่พายเรือเสร็จไปตลาดคนเดินหาอะไรกินครับถนนคนเดินเราจะไปหาอะไรกินให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับแล้วไปเจอกันที่ตลาดเลยครับนะครับเราได้เราไปเดินถนนคนเดินมาใช่ไหมแล้วไม่มีอะไรกินเราก็เลยมาจบกันที่นี่ที่เดิมไม่ใช่ที่เดิมดิฝั่งตรงข้ามกับที่เดิมเมื่อวานเป็นริมแม่น้ำซองอะไร น้ำสอง เป็นร้านอาหารเหมือนร้านอาหารอีสานน่ะแต่ว่ามีส้มตำมีปลาเผามีอะไรแบบเนี้ย มีอาหารไทยด้วยเนาะ อาหารไทยเนี่ย อะไรอย่างนี้ก็มี เขาบอกว่าอาหารส่วนมากอะเอามาจากฝั่งไทยหมดเลย อันนี้นะครับเขาทำเก้าอี้มาต่ำใช่ไหมซึ่งเราขายาวเราก็เลยต้องเอาเก้าอี้อะมาต่อกันอย่างนี้เลยต่อขึ้นเรื่อยๆให้มันนั่งได้อะครับนี่อันนี้คือนั่งสบายกว่าเยอะเลย น
คบินไปก็อยู่ที่ 180,000 กีบนะครับผมแล้วก็กินไปก็กินไม่หมดอ่ะกินเยอะมากแต่ถ้า ประมาณ แนะ 600อ่ะ แนะนำนะครับถ้าเป็นถ้ามาร้านเนี่ยไอ้ส้มตำอ่ะอร่อยมากส้มถ้าใครชอบกินส้มตำอาหารอีสานเลยอะส้มตำแบบอีสานจริงๆอ่ะถ้าใครเคยไปอีสานอ่ะจะกินแล้วก็จะอร่อยแต่รู้ว่ามันต้องรสชาติแบบเนี้ยแต่แถวอีสานเราอ่ะเริ่มไม่มีแล้ว หากินยากมาก